นี่คือภาพมุมสูงของน้ำตกภูถ้ำพระนะครับถ้าเราขึ้นมาเราก็จะไปเล่นดูข้างล่างตรงนั้นนะครับขึ้นไปข้างบนก็ไม่เล่นไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไต่ลงมาตกเหวข้างล่างนะฮะเดี๋ยวก็เราก็ไปยืนอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวสักครู่ผมก็ไปเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับน้ำไหลแรงมากครับใครมาในช่วงนี้ก็ไม่ผิดหวังได้เห็นธรรมชาติความงามของน้ำตกถ้ำพระที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับแล้วก็สไลเดอร์ครับเล่นได้นะครับแต่ว่าวันนี้น้ำค่อนข้างแรงคู่นี้ก็มีคนลงไปแล้วก็ทีมขาดไปหลายคนนะตรงนี้นะครับกางเกงนี้ก็มาอยู่นะครับวันนี้บรรยากาศดีมากๆครับที่น้ำตกภูถ้ำพระนะครับก็คนมาเที่ยวกันเยอะนะครับช่วงนี้ดูบรรยากาศนะครับครับเราให้เห็นกันจ่าๆเลยครับนี่ครับสวยงามนะครับวันนี้ใครที่อยากจะมาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬก็แวะมาได้ครับน้ำตกภูถ้ำพระนะครับอยู่ไม่ห่างจากจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็จังหวัดนครพนมด้วยนะครับ